สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะเจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลนะคะช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะคลิปนี้จะมาแบ่งปันเพื่อนๆสร้างเสื้อตัวปล่อยนะคะเป็นคอจีนเป็นเสื้อคอจีนต่อรูดบ่าหน้าเบาๆนะคะคอจีนเป็นรูปตัววีนะคะเป็นรูปตัววีตรงแขนจะมีจีบตัวนี้จะพาสร้างเสร็จเลยนะคะสร้างเสร็จแบบตัดใส่ใช้ได้จริงเลยนะคะด้านหน้าจะเป็นจีบทวิตเรียวมาหาชายเสื้อทวิตจะไม่ถึงชายนะคะจะไม่ถึงชายสัดส่วนที่จะบวกนะคะรอบอกจะบวกอยู่ที่8 เซนเป็นเสื้อตัวปล่อยนะคะรอบอกบวก8 เซนบวก8 เซนนี่คือคนสัดส่วนปกติถ้าเราตัวใหญ่ตัวอ้วนบวกไป10 เซน12 เซน14 เซนนะคะรักแร้บวก6 เซน8 เซน10 เซนตามสัดส่วนของเรารอบสะโพกบวกไป6 เซนถึง16 เซน8 เซน10 เซน12 เซนแล้วแต่หุ่นของเราตามสัดส่วนหน้าท้องสะโพกของเรานะคะเดี๋ยวก็จะเขียนไว้ใต้คำอธิบายในการบวกสัดส่วนนะคะเป็นเสื้อตัวปล่อยนะคะจะพาสร้างคอจีนด้วยนะคะคอจีนแล้วก็บากตรงคอแหลมนิดหน่อยมาเริ่มเลยค่ะมาเริ่มเลยตัวนี้ก็จะสร้างไซส์ M นะคะสร้างไซส์ M สัดส่วนบวกเรียบร้อยแล้วนะคะตีกรอบเสื้อไว้ก่อนเลยสัดส่วนบวกเรียบร้อยตรงทวิตด้านหน้าตรงนี้นะคะตรงทวิตด้านหน้าตรงนี้เราจะเผื่อกระดาษไปในตัวสำหรับเพื่อนๆมือใหม่จะพาเผื่อกระดาษเลยในแพทเทิร์นเลยนะคะแต่ถ้าเป็นช่างทั่วไปเขาสร้างเขาจะไม่เผื่อกระดาษเขาจะไปวางเผื่อเวลาเขาไปตัดผ้านะคะแต่ตัวนี้ก็จะพาเพื่อนๆเผื่อกระดาษไปเลยนะคะจะได้ไม่งงแล้วก็ไม่ตัดผ้าผิดด้วยมาเริ่มเลยค่ะมาเริ่มเลยวัดออกจากริมกระดาษหน้าตัวเรานะคะวัดออกไปก่อนวัดเผื่อเอาไว้ก่อนเลยนะคะจากริมกระดาษหน้าตัวเราตรงนี้วัดออกไปก่อน2 นิ้วนะคะ2 นิ้ว2 นิ้วค่ะ2 นิ้วแล้วเราก็ขีดเส้นยาวลงไปเลยค่ะขีดเส้นยาวลงไปเลยพอขีดเส้นเสร็จเราพับกระดาษเลยนะพับกระดาษเส้นที่เราขีดเลยนะเพื่อนค่ะพับกระดาษเลยนี่ค่ะพับเส้นตามดินสอที่เราขีดตัวนี้จะเป็นเสื้อสวมหัวนะคะสวมหัวนะเป็นคอจีนแหลมตัว V จะสวมหัวได้เดี๋ยวจะพาสร้างคอในตัวเสื้อแพทเทิร์นนี้เลยนะเราจะได้เห็นรูปทรงของเสื้อว่าออกตัวคอนะรูปทรงเขาจะออกมาแบบไหนจะสร้างตรงนี้เลยนะคะพอเราพับกระดาษตรงที่เรายื่นออกไป2 นิ้วแล้วเรียบร้อยเราพับเก็บเข้าไปข้างในนะคะนี่ค่ะเส้นนี้คือเส้นกลางหน้าเส้นสันทบหน้านี่ค่ะเหมือนเดิมค่ะเริ่มเลยวัดลงมาจากริมกระดาษขวามือเราลงมา10 เซนมาตรฐาน10 เซนคือมาตรฐาน10 เซนนะคะเพื่อนขาวัดลงมาเลยมาตรฐานของเราเลยนะคะ10 เซนเนี่ยแล้วเราขีดเส้นค่ะขีดเส้นนะคะยังไม่ได้ตีกรอบเสื้อเลยตีกรอบเสื้อก่อนก้อยลืมขอโทษทีตีกรอบเสื้อนะคะนำสะโพกบวกรวมเรียบร้อยหาร2ได้เท่าไหร่วัดยื่นออกไปเท่ากับสะโพกที่เราบวกรวมแล้วหาร2นำส่วนที่ใหญ่ที่สุดของร่างกายเราถ้าเราหน้าอกใหญ่กว่าสะโพกเราก็ใช้หน้าอกนะคะบวกรวมเรียบร้อยแล้วก็วัดออกไปเลยค่ะหาร2ได้เท่าไหร่วัดออกไปเลยค่ะติ๊กเอาไว้จากเส้นริมกระดาษสันทบด้านหน้าเรานะคะวัดออกไปเลยนี่ค่ะติ๊กไว้นี่ค่ะติ๊กเอาไว้ขีดเส้นเราจะได้เส้นกลางหลังค่ะเส้นนี้เรียกว่าเส้นกลางหลังการตีกรอบเสื้อก็ดีอย่างนี้แหละค่ะเราจะได้เห็นสัดส่วนเลยนี่ค่ะต่อมาจากเส้นคอที่เราวัดลงมา10 เซนแล้วขีดเส้นนะคะตรงเส้นคอนี่คือวัดจากริมกระดาษลงมา10 เซนแล้วขีดเส้นเราจะได้เส้นคอทีนี้จากเส้นคอวัดลงมาเท่ากับยาวหน้าที่เราวัดได้จากเส้นคอวัดลงมาเท่ากับยาวหน้าที่เราวัดได้นะคะขีดเส้นคอวัดลงมาเท่ากับยาวหน้าที่เราวัดได้ขีดเส้นเราจะได้เส้นเอวเส้นนี้เรียกว่าเส้นเอวจากเส้นเอววัดลงมา20 เซนมาตรฐานค่ะ20 เซนมาตรฐานนะคะ20 เซนแบ่งครึ่ง10 เซนมาตรฐานติ๊กเอาไว้จากเส้นเอววัดลงมา20 เซนมาตรฐานติ๊กเอาไว้20 เซนมาตรฐานแบ่งครึ่ง10 เซนมาตรฐานติ๊กเอาไว้เส้น10 เซนที่เราแบ่งครึ่งจาก20 เซนขีดเส้นเราจะเรียกว่าเส้นสะโพกบนนะคะเส้นเอววัดลงมา20 เซนขีดเส้นเราจะเรียกว่าเส้นสะโพกล่าง
ต่อมาเราจะไปหาเส้นหน้าอกกันนะเราจะมาหาเส้นหน้าอกกันเส้นคอและเส้นเอวนะคะแบ่งครึ่งเส้นคอและเส้นเอวแบ่งครึ่งนะคะติ๊กเอาไว้แบ่งครึ่งติ๊กเอาไว้ขีดเส้นเราจะเรียกว่าเส้นอกค่ะเส้นอกและเส้นคอแบ่งครึ่งค่ะเส้นอกและเส้นคอแบ่งครึ่งติ๊กเอาไว้ขีดเส้นเชื่อมเข้าหากันเราจะเรียกว่าเส้นบ่าเส้นหลักๆเราได้แล้วนะคะขีดเส้นเลยข้อบ่าอกเอวเส้นหน้าท้องเส้นสะโพกนะคะเส้นหลักๆเราได้แล้วต่อมาเราจะมาหาเส้นสะโพกทำชิ้นหลังหน้าหลังเท่ากันนะคะเหมือนเดิมถ้าเราอยากได้ชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลังสำหรับคนที่ตัวใหญ่เราก็นำผลลัพธ์ของสะโพกของเราที่บวกหลวมเรียบร้อยแล้วหารได้ผลลัพธ์เท่าไหร่เราก็จดตัวเลขของเราเอาไว้เลยนะคะจดตัวเลขของเราเอาไว้นะคะตัวนี้จะทำเท่ากันนะผลลัพธ์ได้เท่าไหร่สะโพกบวกหลวมเรียบร้อยได้ผลลัพธ์เท่าไหร่วัดบวกหลวมแล้วหาร4ได้เท่าไหร่วัดออกไปเลยค่ะวัดออกไปเลยนะติ๊กเอาไว้ในกรณีที่เราจะทำชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลังนะคะเราติ๊กเอาไว้แล้วบวกเพิ่มไปอีก1เซนบวกเพิ่มไปอีก1เซนนะคะหน้าอกก็เหมือนกันบวกรวมเรียบร้อยหาร4แล้วจดตัวเลขเอาไว้แล้ววัดออกไปจากริมกระดาษติ๊กเอาไว้แล้วบวกเพิ่มไป1เซนนะคะอันนี้ชิ้นหลังชิ้นหน้าชิ้นหลังของสะโพกเราตีกรอบแล้วก็จะพอดีอัตโนมัตินะคะอันนี้พอดีอัตโนมัติต่อมาหน้าอกนะคะบวก8หาร4นะคะบวก8หาร4ได้เท่าไหร่วัดออกไปจากริมกระดาษหน้าตัวเราค่ะจากสันทบกระดาษตรงนี้หน้ากว่าเราค่ะติ๊กเอาไว้ในกรณีที่เราตัวใหญ่จะทำชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลังเราติ๊กเอาไว้แล้วบวกเพิ่มไป1เซนนะคะชิ้นหลังหน้าอกบวกส่วนที่เราหาร4แล้ววัดออกมาเลยค่ะได้เท่าไหร่ที่เราหาร4แล้ววัดออกมาเลยติ๊กเอาไว้ในส่วนที่เราจะทำชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลังเราติ๊กเอาไว้แล้วลบออกไป1เซนถอยคือลบ1เซนแล้วเราก็ขีดเส้นเชื่อมหากันกับเส้นสะโพกเราจะได้ชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลังในกรณีที่เราตัวใหญ่นะคะแต่ถ้านี่ไซส์หุ่นปกติก็คือทำหน้าและหลังเท่ากันไปเลยอันนี้เรียบร้อยนะคะเส้นอกมาหาเส้นสะโพกขีดเส้นเชื่อมเรียบร้อยต่อมาเราจะมาหาเส้นอกสูงอกห่างก็ต้องมีนะคะในส่วนนี้อกห่างหาร2วัดออกไปเลยค่ะจากเส้นกลางหน้าวัดออกไปเลยค่ะติ๊กเอาไว้ขีดเส้นฉากลงไปอกสูงวัดทะแยงจากเส้นคอนะคะวัดทะแยงจากเส้นคอนะคะอกสูงเราวัดได้เท่าไหร่วัดทะแยงลงไปเลยค่ะติ๊กเอาไว้ค่ะติ๊กเอาไว้ต่อมาเราจะมาหากรอบคอแนวนอนของคอนะคะบวกไป1เซนหาร6แล้วบวกไป1เซนขอโทษค่ะแนวตั้งของคอหน้ารอบคอหาร6ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกไป1เซนตัวนี้ใช้รอบคอมาตรฐานก็คือ36วัดขึ้นมาเลยค่ะบวก1เซนก็จะได้เป็น7เซนมาตรฐานแนวตั้งคอ7เซนแนวนอนคอ6เซนครึ่งมาตรฐานนะคะมาตรฐานค่ะถ้าเพื่อนๆตัวใหญ่นะตัวอ้วนก็แนะนำให้ใช้คอของเรามาหารนะคะ38-40หาร6นะคะได้ผลลัพธ์เท่าไหร่แนวตั้งของคอบวกไป1เซนก็จะได้เท่ากับแนวตั้งของคอนะคะหาร6แล้วมาบวกไป1เซนแนวนอนบวกไป 0.5 คือบวกครึ่งเซนไม่งงนะคะเราจะได้ใส่เสื้อที่สวยแต่ที่ก้อยสร้างอยู่คือใช้รอบคอมาตรฐานก็คือ36เซนนะคะแนวสูงของคอแนวตั้งของคอแบ่งครึ่งค่ะ7เซนแบ่งครึ่งได้3เซนครึ่งค่ะขีดเอาไว้เราจะได้เส้นไหล่เราจะได้เส้นไหลต่อมาตรงเสื้อตัวนี้เขามีเกล็ดนะคะเขามีจีบเขาจะมีตรงต่อรูดตรงบ่านิดหน่อยฉะนั้นตรงนี้ก็จะสร้างจีบตรงนี้ให้มีเกล็ดตรงไหล่เนาะให้มีเกล็ดตรงไหนเราจะมาแยกแพทเทิร์นเพื่อที่ต้องการจะให้เขารูดตรงไหล่ตรงนี้สวยๆนะคะเพื่อที่จะต้องการแยกรูดตรงนี้ในแพทเทิร์นนะคะไปต่อค่ะพอเราได้เส้นไหล่เสร็จไหล่เราหาร2นะคะไหล่เราหาร2วัดจากริมกระดาษออกไปเลยค่ะหาร2นะได้เท่าไหร่วัดออกไปเลยติ๊กเอาไว้ขีดเส้นคอสูงลงหาเส้นไหล่ที่เราติ๊กเอาไว้
จากเส้นที่เราขีดหากันตรงนี้วัดเอาไว้นะคะว่ากี่เซนวัดเลยจากจุดนี้มาจุดนี้วัดได้เท่าไหร่นะคะตรงนี้ไซส์ M ก็จะได้อยู่ที่13เซนแบ่งครึ่งคือ6เซนครึ่งติ๊กเอาไว้นะคะจดตัวเลขเอาไว้13เซนนะคะเดี๋ยวเราจะไปใช้ด้านหลังจดตัวเลขจากจุดนี้มาจุดนี้เราวัดว่าได้กี่เซนแล้วจดตัวเลขเอาไว้นะคะแล้วแบ่งครึ่ง13เซนแบ่งครึ่งก็คือ13เซนแบ่งครึ่งก็คือ6เซนครึ่งนะคะติ๊กเอาไว้แล้วขีดเส้นหาเส้นอกสูงนะคะขีดเส้นหาเส้นอกสูงเกิดเส้นลักษณะนี้เส้นบ่าหน้าหาร2แล้วจดตัวเลขเอาไว้นะคะเส้นบ่าหน้าเราหาร2จดตัวเลขเอาไว้ค่ะนี่ค่ะจดตัวเลขเอาไว้บ่าหลังหาร2จดตัวเลขเอาไว้ตรงเส้นบ่าเลยนะคะจะได้ไม่งงนะจดตัวเลขเอาไว้เลยนะคะหาร2เดี๋ยวค่อยมาทำกลิดเดี๋ยวจะพาทำกลิดทำวิธีเดิมแต่เพื่อนๆมือใหม่ก็ยังงงอยู่ดีเดี๋ยวค่อยจะมาทำอธิบายให้แบบละเอียดเลยนะเราจะมาหายาวหลังก่อนนะคะวัดยาวหลังจากเส้นเอวตรงนี้เส้นเอววัดขึ้นมาเท่ากับยาวหลังที่เราวัดได้นะคะใช้เลข1วางตรงนี้เลยเลข1วางตรงเส้นเอวแล้ววัดขึ้นมาเท่ากับยาวหลังที่เราวัดได้นะคะเราวัดยาวหลังได้เท่าไหร่จุดเอาไว้ค่ะจุดเอาไว้ตรงนี้ติ๊กเอาไว้ติ๊กเอาไว้แล้ววัดจากเส้นคอขึ้นมาแล้วเช็คเลยค่ะจากเส้นคอคือเส้นนี้วัดขึ้นมาถึงเส้นยาวหลังที่เราวัดได้เช็คซิว่าเขาได้กี่เซนถ้าได้5เซนก็คือปล่อยผ่านถ้าไม่ถึง5เซนได้3เซนหรือ4เซนเราก็ใช้3หรือ4เซนของเส้นยาวหลังของเราแต่ถ้าเขาเกินไป5เซนเป็น6เซน7เซนเราจะปรับมาใช้5เซนคือมาตรฐานนะคะเราจะปรับมาใช้มาตรฐานเราจะไม่ปล่อยใช้แบบ6เซนหรือ7เซนยาวหลังที่เราวัดมาเพราะว่ายาวหลังจะยาวเกินไปนะคะปรับมาใช้มาตรฐานแต่ถ้าเราวัดยาวหลังขึ้นมาถึงตรงนี้เราจุดเอาไว้จากเส้นคอวัดขึ้นมาได้3เซนเราก็ใช้ยาวหลังของเราเลยนะคะอันนี้ก็ไปต่อนะก็จะอธิบายทุกคลิปแบบนี้เลยนะคะแล้วขีดเส้นฉากค่ะแนวนอนของคอแนวนอนของคอหลังใช้7เซนมาตรฐานนะคะวัดออกจากจุดนี้7เซนมาตรฐานก็คือใช้รอบคอของเราหาร6แนวนอนคอหลังบวกไป1เซนนะคะรอบคอหาร6บวกอีก1เซนคือแนวนอนของคอหลังแนวสูงของคอหลังขีดเส้นฉากขึ้นไปจะใช้อยู่ที่2เซนนะคะจะใช้อยู่ที่2เซนวัดขึ้นมา2เซนถึง2เซนครึ่งกรณีที่เราจะใช้2เซนครึ่งก็คือเรารอบคอ38 40หรือ42วัดจากแนวนอนคอตรงเนี้ยแนวสูงคอหลังขึ้นมา2เซนครึ่งนะคะอย่าให้เกิน3เซนนะเดี๋ยวทรงเสื้อจะไม่สวยต่อมาจากเส้นคอกับเส้นคอสูงหลังวัดมาได้เท่าไหร่7เซนแบ่งครึ่งก็คือ3เซน3เซนครึ่งเราจะนำมาต่อกับเส้นบ่าหลังหาร2ได้เท่าไหร่วัดออกมาค่ะติ๊กเอาไว้แล้ววัดจากเส้นบ่าขึ้นมา7เซนบังคับนะคะ7เซนติ๊กเอาไว้คือเส้นบังคับจากจุดนี้มา7เซนบังคับนะคะบังคับทุกคนเลยติ๊กเอาไว้แล้วนำส่วนที่เราแบ่งครึ่งจากเส้นคอตรงเนี้ยจากคอมาหาเส้นคอสูงหลัง7เซนถูกไหมถ้าของเพื่อนๆ5เซนหรือ6เซนก็นำ6เซนมาหาร2แต่ตัวนี้เขาได้7เซนก็จะแบ่งครึ่งหาร2ก็จะได้3.5 เซนถ้าของเพื่อนๆวัดขึ้นมาได้6เซนแล้วก็แบ่งขึ้นก็คือ3แล้วก็จะมาบวกต่อกับตรงนี้คือ3เซน3เซนครึ่งแล้วแต่ของแต่ละท่านจะไม่เท่ากันตัวนี้3เซนครึ่งนะคะแบ่งครึ่งแล้วได้3เซนครึ่งวัดจากจุด7เซนขึ้นมา3เซนครึ่งค่ะติ๊กเอาไว้แล้วขีดเส้นเราจะได้เส้นไหล่หลังจากไหล่ตรงนี้ที่เราวัดเอาไว้จดตัวเลขเอาไว้คือ13เซนจากจุดนี้มาจุดนี้เราวัดได้13เซนถูกต้องไหมคะได้13เซนแล้วเราวางเลข1นะคะตรงไม้บรรทัดวางตรงเส้นคอสูงหลังมาหาเส้นนี้เลข1จะต้องอยู่ตรงเส้นคอสูงด้านหลังเลข13จะต้องอยู่ตรงเส้นไหล่ที่เราขีดลาดลงไปนะคะติ๊กเอาไว้เลยนี่ค่ะนี่เลยง่ายๆนะคะเรียบร้อยในส่วนการหาสัดส่วนของด้านหลังเพื่อนๆจะงงของส่วนของด้านหลังนะคะตรงนี้ก็จะมีผลนะไม่งงนะเพราะว่าก็จะอธิบายทุกคลิปนะคะเพื่อนๆค่ะเวลาเพื่อนๆหาช่องไม่เจอเพื่อนๆกดติดตามไว้นะคะช่องจะได้ไม่หายเวลาทำแบบเสื้อแต่ละแบบจะได้หาง่ายหน่อยมันจะเด้งขึ้นมาเวลาก้อยลงคลิปนะคะต่อมาจะมาหาเกร็ดตรงนี้การหาเกร็ดตรงนี้บ่าหน้าเราหาร2จดเอาไว้เลยจดตัวเลขเอาไว้เส้นไหลที่เราวัดจากคอสูงหน้าลงไปหาเส้นไหลตรงนี้เท่าไหร่เราจดเอาไว้ทำเกล็ดจะมาทำเกล็ดนะคะพับเลยนี่ค่ะ
พับเกล็ดที่เราแบ่งครึ่งของไหล่เส้นนี้เห็นไหมมาหาเส้นอกสูงนี่จุดนี้นี่ค่ะกดเขากดลงไปนี่ค่ะให้มาตกเส้นที่เราแบ่งครึ่งคือเส้นคอเส้นไหล่ตรงนี้ให้เส้นคอให้เกล็ดตรงที่เราแบ่งครึ่งตรงนี้นะคะจากจุดนี้มาจุดนี้เราแบ่งครึ่งให้จุดที่เราแบ่งครึ่งมาตกตรงเส้นไหล่นี่ค่ะวางเอาไว้ให้เข้าพอดีเส้นแล้ววัดจากจุดคอสูงด้านหน้ามาหาเส้นคอให้ได้13เซนคือของที่เราจดเอาไว้คือตรงนี้ของเพื่อนๆกี่เซน13เซน14เซน15เซนแล้วแต่ของแต่ละท่านไม่เท่ากันแล้ววางเลยค่ะจากเส้นคอสูงตรงนี้มา13เซนให้ตกถึงเส้นคอเส้นนี้เส้นคอจากที่เราวัดจากเส้นริมกระดาษลงมา10เซนแล้วขีดเส้นที่ก้อยบอกว่าเส้นนี้เรียกว่าเส้นคอให้ตกถึงเส้นนี้คือ13เซนของเพื่อนๆ14เซนก็วัดลงไป15เซนก็ให้ตกแบบนั้นนะคะวัดเลยนี่ค่ะให้เส้นเขาขนานกันนะนี่ค่ะให้เส้นนี้เขาตรงกันเส้นนี้ให้ตรงกันเส้นอื่นๆช่างเขาเส้นอื่นๆช่างเขา13เซนถึงตรงไหนนี่ค่ะติ๊กเลยติ๊กเอาไว้แล้วต้องเก็บทำสัญลักษณ์เอาไว้นะคะแล้วขีดเส้นนี่ค่ะทำสัญลักษณ์เอาไว้13เซนจากจุดนี้มาจุดคอสูง13เซนบ่าหน้าที่เราวัดหารเอาไว้นะคะบ่าหน้าวัดจากสันทบกระดาษตรงนี้วัดจากเส้นกระดาษตรงนี้กลางหน้าเราออกไปเท่ากับยาวหน้าที่เราเท่ากับบ่าหน้าที่เราหารได้ติ๊กเอาไว้เบาๆนี่ค่ะเรียบร้อยแล้วเปิดกระดาษออกไปแล้วขีดเส้นเราได้เกล็ดไหลแล้วนี่ค่ะพอเราได้เกล็ดไหลเราโค้งรักแร้เลยนะคะรักแร้บวกหลวมเรียบร้อยรักแร้บวก6เซน8เซน10เซนก็ได้นะคะถ้าตัวใหญ่ก็บวกไปเลย10เซน12เซนนะเราจะได้ใส่เสื้อสบายแต่ที่บวก6เซนนี่คือคนที่อก33 34 35ก็จะบวกอยู่ที่6เซนนะคะตัวนี้ก็บวก6เซนรักแร้ก็จะ46เซนนะคะบวกรวมเรียบร้อยของก้อย46เซนค่ะขีดเส้นวัดจากเส้นอกลงมาคร่าวๆก่อนสักประมาณ1เซนก่อนนะคะเริ่มแรกก่อนวัดลงมาก่อนนะถ้าไม่พอหรือว่าเขาเกินเราค่อยปรับขึ้นเนาะค่อยปรับขึ้นค่ะเราค่อยปรับขึ้นวางจากเส้นไหล่นะคะจากจุดไหล่มาหาจุดบ่าหลังนี่ค่ะวางหาเส้นอกนี่ค่ะบ่าหน้าก็เช่นกันนี่ค่ะเราเช็คเลยโค้งแล้วเช็คเลยนะคะเพื่อนขาโค้งแล้วเช็คเลยตรงนี้มันเป็นมุมแหลมเดี๋ยวเราค่อยแต่งทีหลังเช็คก่อนว่าได้46เซนไหมของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็เช็คเลยนะนี่ค่ะด้านหลัง21เซนครึ่งรวมได้43ได้44ขาดไป2เซนขาดไป2เซนก็จะถอยลงมาจะปรับเข้าลงมานะจะปรับลงมาจากเส้นนี้ลงมาอีกประมาณให้ถึงเส้นอกสูงเต็มที่ให้ถึงเส้นอกสูงจะไม่ให้เกินเส้นนี้นะคะจะไม่ให้เกินเส้นนี้ในกรณีที่ของเพื่อนๆโค้งถึงเส้นหน้าอกตรงนี้เวลาเราโค้งรักแร้เนาะเราโค้งตรงเนี้ยรักแร้เราก็ยังเกินไปมันเกินไปค่ะมันเยอะแล้วสมมติว่ารักแร้50เราโค้งเส้นอกตรงนี้ได้50ได้53เราสามารถปรับขึ้นมาได้นะคะปรับขึ้นและปรับลงจนกว่าเราจะได้รักแร้เท่าที่เราต้องการนะคะแต่ในกรณีที่เราจะปรับลงได้เต็มที่คือไม่ให้เกินเต็มที่คือพอดีเส้นอกสูงเราจะไม่ให้เกินเส้นอกสูงนะคะในกรณีที่เราจะปรับรักแร้ลงตรงนี้เราสามารถปรับลงและปรับขึ้นจนกว่าจะได้รักแร้ของเรานะคะอันนี้ก้อยไปต่อนะคะอันนี้ก้อยไปต่อค่ะขีดเส้นใหม่เช็ครักแร้ใหม่เลยค่ะว่าได้46ไหมอันนี้จะช้าหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นแพทเทิร์นลูกค้าอันนี้ไซส์ M อันนี้ได้45ก็ใช้45เลยนะไม่ได้ซีเรียสแค่เซนเดียวเองไม่เป็นไรปรับไปเลย45เปลี่ยนตัวเลขเป็น45ไม่เป็นไรเดี๋ยวเวลาไปสร้างแขนก็ใช้45นั่นแหละนี่ค่ะเรียบร้อยในกรณีที่เราทำตรงนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็ปรับไหล่เลยนะคะก็คือเช็คเลยจากเส้นไหล่มาหาเส้นตรงที่เราโค้งรักแร้เรียบร้อยเนี่ยเท่าสูงเท่าไหร่อันนี้เอาก็จะแนะนำให้ดูการปรับไหล่ก็คือเอาเป็นหลักนิ้วเลยนะจากจุดนี้เส้นไหล่ตรงนี้วัดมาหาเส้นอก8 นิ้วครึ่งด้านหลังดูด้านหน้านะคะดูด้านหน้าจากจุดนี้ลงมาหาเส้นนี้จะกี่นิ้วอันนี้8 นิ้วนะคะได้8 นิ้ว
ไม่ต้องปรับเพราะว่าด้านหลังสูงกว่าอยู่แล้วถ้าเราสร้างเสื้อนะคะถ้าทำเกล็ดแบบนี้ไหลด้านหลังจะสูงกว่าด้านหน้าอัตโนมัตินะคะอันนี้เพื่อนๆไม่งงนะบางครั้งเราจะต้องมีการปรับไหลแต่งไหลด้วยแต่เราจะต้องเช็คทุกครั้งถ้าทำสูตรนี้ทำเกล็ดแบบนี้ไหลด้านหลังจะสูงกว่าด้านหน้าอัตโนมัตินะคะแต่เราก็ต้องเช็คทุกครั้งอันนี้ที่ก้อยลองเช็คดูด้านหลังจากตรงนี้8 นิ้วครึ่งจะเช็คแบบว่าให้เป็นหลักนิ้วให้เพื่อนๆเข้าใจเลย8 นิ้วครึ่งถูกต้องไหมคะแล้วเรามาเช็คจากจุดนี้มาหาจุดนี้ว่าได้เท่าไหร่ของชิ้นหน้านะคะอันนี้ได้8 นิ้วเกินไป1 ครึ่งนิ้วนะคะด้านหลังจะสูงกว่าครึ่งนิ้วหรือ1 เซนประมาณนั้นอันนี้คือผ่านไปได้เลยนะคะอันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยต่อมาเราจะมาหาความยาวของเสื้อนะความยาวของเสื้อเรากำหนดมายาวเท่าไหร่วัดจากคอลงไปเลยค่ะตัวนี้ยาวนิดหน่อยนะประมาณ27นะคะประมาณ27นี่ค่ะความยาวเสื้อก็ขออนุญาตตัดนะคะก็ขออนุญาตตัดตรงกระดาษออกไปก่อนนะเกะกะอันนี้ความยาว27ขีดไว้แล้ววาดลงมาแล้วขีดไปก่อนนี่ค่ะเดี๋ยวค่อยแต่งชายค่ะเพื่อนค่ะตัดออกไปเป็นเส้นตรงก่อนนะคะตรงสันทบกระดาษที่ก้อยบอกเผื่อเอาไว้2 นิ้วก็ยังต้องใช้นะก็ยังต้องใช้นะก็ยังต้องใช้มีเสียงรบกวนนะคะกราบขออภัยเก็บเอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะไว้สร้างแขนสร้างคอนะคะแผ่นนี้ตรงชายเสื้อเขาจะโค้งนะคะชายเสื้อเขาจะโค้งชายเสื้อเขาจะโค้งนะคะเห็นไหมคะตรงนี้เขาจะโค้งเนาะชายเสื้อเขาจะโค้งอันตัวนี้จะโค้งเยอะหน่อยนะคะจะโค้งเยอะหน่อยนะปรับเลยอันนี้เสื้อยาว27ถูกต้องไหมคะนี่ค่ะวัดจากเส้นชายขึ้นมา2 นิ้วตัวนี้ก็จะปรับขึ้นมา2 นิ้วเลยนะคะ2 นิ้วถึง2 นิ้วครึ่งแล้วติ๊กเอาไว้ค่ะติ๊กเอาไว้ตรงชายแล้วเราโค้งเลยนะคะใช้โค้งเลยเขาเป็นเสื้อแบบดีไซน์ค่ะนี่ค่ะโค้งลักษณะนี้ตัวนี้โค้งเยอะหน่อยนะคะเขาจะโค้งลักษณะนี้นะคะนี่ค่ะชายเสื้อค่ะด้านหน้าได้ด้านหลังถ้ากลัวไม่เสมอกันเราพับเลยพับเส้นกลางตรงนี้ไว้เลยนะคะขีดเส้นฉากตรงนี้เป็นเส้นกลางขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะแล้วก็พับเลยตรงนี้ถ้าเรากลัวโค้งไม่สม่ำเสมอด้านหน้าได้ด้านหลังนะคะกดรอยออกไปใส่ชิ้นหลังค่ะขออนุญาตหมุนกระดาษนะนี่ค่ะเราก็จะได้โค้งที่เสมอกันนี่ค่ะเหมือนกันก็จะตัดออกนะคะตัวนี้เป็นเสื้อตัวปล่อยนะตัดออกไปเลยค่ะตัดออกไปแล้วจะแต่งตรงรักแร้ตรงนี้นะคะเราจะมาวางว่าเขาโค้งเขาหักไหมนี่ค่ะเช็คเลยนี่ค่ะเส้นรักแร้ที่เราได้ใหม่ที่เราโค้งใหม่นี่ค่ะเขาแหลมตรงนี้เขาแหลมถูกต้องไหมคะอันนี้เขาแหลมทิ่มลงไปเราจะต้องแต่งนะคะแต่งเลยไม่ว่าจะเป็นแขนหรือว่าตัวเสื้อนะคะเราจะต้องแต่งทุกครั้งนะคะเราจะปล่อยผ่านนะเวลาเราไปเข้าแขนมันจะไม่สวยนี่ค่ะเขาแหลมเขาจิ้มนะก็จะแต่งใหม่ใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้วหรืออะไรก็ได้ระวางโค้งใหม่เลยเนี่ยอย่าปล่อยผ่านไปนะคะตรงมุมตรงนี้เรียบร้อยค่ะต่อมาเราจะมาแปรงตรงคอเสื้อนะคะเราจะมาแปรงตรงคอเสื้อตรงนี้ทำด้านหน้าก่อนนะปิดเกล็ดเลยค่ะปิดเกล็ดตรงนี้ก่อนนะคะจะวาดคอแล้วค่อยแยกตรงนี้นะคะปิดเกล็ดเลยนี่ค่ะตัดเลยดีกว่ามันแข็งถ้าพับกระดาษเข้าไปซ้อนกันจะแข็งก็ใช้วิธีตัดเลยนะคะนี่ค่ะตัดแล้วปิดเกล็ดเลยค่ะตรงนี้เลยนะคะ
ให้ตรงกันนะคะ เส้นไหลให้ตรงกันเส้นอื่นๆช่างเขาเส้นไหลเส้นนี้ให้ตรงกันเส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้ไม่ตรงเรื่องของเขาเราเน้นเส้นด้านบนคือเส้นไหลนะคะคือเส้นไหลนี่ค่ะติดให้แน่นเลยค่ะติดให้แน่นเลยในส่วนของตรงที่เราจะทำคอเราจะวาดคอก่อนนะคะนี่ค่ะชิ้นหน้าเนาะลักษณะนี้ตรงคอจีนวัดจากเส้นข้างคอออกมา1 เซนครึ่งนะคะ1 เซนครึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ1 เซนครึ่งวัดลงมาจากเส้นคอลงมา1ด้านล่างก็1 เซนครึ่งเหมือนกันนะคะ1 เซนครึ่งค่ะแล้วขีดเส้นหากันนะคะขีดเส้นหากันนี่ค่ะจากจุดนี้มาจุดนี้เราแบ่งครึ่งค่ะตัวนี้12 เซนแบ่งครึ่งก็คือ6 เซนนี่ค่ะแล้วตีเส้นฉากนะคะแบ่งครึ่งเสร็จตีเส้นฉากค่ะวัดลงมาจากจุดนี้ลงมา2 เซนนะคะ2 เซน2 เซนติ๊กเอาไว้แล้วเราจะโค้งคอขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้วหรือไม้บรรทัดยูเคิร์ฟนะคะวางจากจุดที่เราวัดออกมา1 เซนครึ่งแล้วก็จุดที่เราขีดเอาไว้วัดลงมา2 เซนแล้วก็จุดนี้นะคะวางเลยนะคะเพื่อนๆขาวางเลยแล้วเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนหาเลยนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้วสารพัดประโยชน์เรานี่แหละนี่ค่ะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลยนี่ค่ะเส้นนี้เรียกว่าเส้นคอนะคะเรียบร้อยจากจุดนี้ที่เราโค้งเส้นคอนะคะวัดว่าได้เท่าไหร่เช็คเลยว่าได้กี่เซนแล้วเราจะหาร3นะคะก้อยโค้งเลยนะคะตัวนี้13 เซนโค้งเลยค่ะรอบคอที่เรา13 เซนหาร3นะคะเราหาร3เลยจะทำคอจีน13 เซนหาร3 4.3เลยค่ะแต่ละช่อง 4.3 นี่ค่ะแต่ละช่อง 4.3 นี่ค่ะนะคะ4.3 เรียบร้อยนะคะต่อมาในส่วนของคอจีนในส่วนของคอจีนที่เขาปักบากตรงนี้นะคะเดี๋ยวก็จะให้ดูนี่ค่ะเห็นไหมตรงนี้ที่เขาบากนะคะที่เขาบากตรงนี้วัดเข้ามาจากเส้นคอที่เราโค้งนะคะจากเส้นที่เราโค้งวัดเข้าไป4 เซนนะคะวัดเข้าไป4 เซนขอโทษค่ะวัดเข้าไป2 เซนครึ่งจากจุดนี้มาจุดนี้2 เซนครึ่งค่ะนี่ค่ะนะคะเข้ามา2 เซนครึ่งคอลึกวัดจากจุดฐานคอลงมาจากจุดนี้ลงมานะคะให้เราวัดให้เราสังเกตเส้นยอดอกของเราคือจุดนี้ว่าคอเราอ่ะจะลึกแค่ไหนให้สังเกตจุดตรงนี้นะคะจากจุดนี้วัดลงมาวัดเข้ามา2 เซนครึ่งนะคะจากจุดนี้ได้2 เซนครึ่งค่ะแล้ววัดคอลึกลงมาเราต้องการคอลึกเท่าไหร่ให้สังเกตตรงจุดยอดอกของเราประมาณ8 เซนนะคะ8 เซนจุดเอาไว้แล้วขีดเส้นหาเส้น2 เซนครึ่งที่เราขีดเข้ามานะคะขีดเส้นนี้นี่ค่ะเราจะวัดลงมาจากจุดนี้8 เซน9 เซน10 เซนแล้วแต่ความชอบของเราที่ชอบคอลึกนะคะต่อมาเราจะมาสร้างคอเราจะมาวาดคอจีนนะคะเราจะมาวาดคอจีนเส้นหลักๆที่เราแบ่งจากช่องนี้นะคะที่ว่าหาร3ที่ติ๊กเอาไว้1ช่องนี่ค่ะ1 2 3ให้ใช้ช่องแรกนะคะให้ใช้ช่องแรกนี่ค่ะให้ใช้ช่องนี้เลยนะนำด้านหลังไหลของด้านหลังมาวางทบนะคะเส้นโค้งตรงนี้คือเส้นที่เราจะไปตัดผ้านะคะเดี๋ยวเราจะสร้างคอจีนในกระดาษตัวนี้เลยนะคะสร้างคอจีนเสร็จแล้วค่อยจะทำตรงแปลงตรงบ่านะคะเราจะได้เห็นรูปทรงพอเราวางให้ทบให้เท่ากันนะคะตรงคอตรงนี้ให้พอดีกันดูไหลด้วยนะคะดูไหลด้วยเขาสมูทกันไหมตัวนี้ได้นะคะโค้งพอดีสวยนะคะตัวนี้ได้นะโค้งพอดีสวยเราจะมาทำคอจีน
ติ๊กเอาไว้นี่ค่ะวัดจากเส้นฐานคอด้านหลังลงไป 0.5 นะคะครึ่งเซนค่ะ 0.5 ถึง 0.75 นะคะเป็นคอจีนอย่าเอาลงเยอะนะคะอย่าเอาลงเยอะแล้วก็วางไม้บรรทัดเลยค่ะแล้วก็โค้งเลยนะคะนี่ค่ะวางให้ได้รูปทรงนะคะเห็นไหมให้เขาเข้าไปตั้งแต่ด้านหน้าเลยค่ะไม้บรรทัดตรงนี้ก็จะมีประโยชน์สารพัดเลยนะคะนี่ค่ะวางเลยค่ะนี่โค้งให้พอดีสวยนี่ค่ะเส้นนี้คือเส้นที่เราจะไปตัดผ้าเข้าคอนะคะเส้นนี้เราโค้งเป็นแนวไว้เลยนี่ค่ะแล้วเราวัดจากเส้นคอหลังชิ้นหลังเนี่ยวัดว่าได้กี่เซนนะคะโค้งจากจุดนี้มาจุดนี้กี่เซนตัวนี้ได้9เซนนะคะได้9เซนจดเอาไว้9เซนจดเอาไว้เราจะมาต่อตรงนี้ต่อมาจากจุดนี้ที่เราโค้งคอเสร็จแล้วเรียบร้อยถ้าเพื่อนๆไม่ทันแคปหน้าจอเอาไว้นะคะตรงนี้ตัดใส่ใช้ได้จริงนะคะเราโค้งคอเสร็จเรียบร้อยนะคะวัดออกมา2เซนครึ่ง2เซนครึ่งจากจุดนี้วัดออกมา2เซนครึ่งค่ะติ๊กเอาไว้ตรงนี้จะเป็นเส้นที่เราจะวาดปกนะคะเราจะวาดปกจุดแรกที่เราหาร3คือช่องนี้ที่ก้อยติ๊กเอาไว้นี่ค่ะ1 2ให้ใช้ช่องนี้นะคะเราจะโค้งคอนี่ค่ะเส้นนี้คือคอที่เราจะสร้างนะคะเส้นนี้คือคอที่เราจะสร้างพอมาถึงจุดที่เราวัดออกมา2เซนครึ่งตรงนี้เราขีดเส้นตรงขึ้นไปเลยนะคะหาด้านหลังเลยจากจุดไหล่ตรงนี้วัดออกไปเท่ากับ9เซนก็คือเท่ากับเส้นคอตรงนี้ที่เราโค้งได้คือ9เซนจากเส้นไหล่นะคะวัดออกไปเลย9เซน9เซนถึงตรงไหนติ๊กเอาไว้เลยค่ะติ๊กเอาไว้เบาๆเผื่อออกมาสัก1เซนก่อนก็ได้เผื่อขาดเผื่อเหลือนะคะติ๊กเอาไว้ก่อนแล้วเราค่อยตัดทิ้งนะคะขีดเส้นเราอยากได้คอจีนใหญ่เท่าไหร่ตามหน้าปกก็ประมาณ2เซนครึ่งเราก็วัดจากจุดนี้มา2เซนครึ่งนะ2เซนครึ่ง3เซนแล้วแต่เรานะแต่ตามหน้าปกก็จะประมาณ2เซนครึ่งค่ะวาดเป็นแนวมาตามรูปคอที่เราขีดนะคะ2เซนครึ่งวาดเป็นแนวตามรูปคอที่เราขีดนะเดี๋ยวก็จะทำให้ดูสีแดงนี่คือเส้นคอที่เราจะไปตัดเสื้อนะไอ้ดินสอที่ขีดออกมาข้างๆนี่คือคอที่เราสร้างนะคะสีแดงนี่คือเส้นคอที่เราจะใช้จริงเวลาเราไปตัดไอ้ดินสอที่ขีดออกมาคือเราสร้างคอในตัวเสื้อนะเดี๋ยวเพื่อนๆไปตัดผิดตัดถูกนะคะเดี๋ยวไปตัดผิดตัดถูกแล้วยุ่งเลยนี่ค่ะสีแดงนี่คือเส้นคอจริงนะคะนี่ค่ะแล้วเราก็วาดออกจากตรงนี้เราก็วนมาเลยเราต้องการคอใหญ่เท่าไหร่2เซนครึ่งถูกต้องไหมเราก็วาดลงมา2เซนครึ่งจากจุดนี้มา2เซนครึ่งแล้วเราก็ขีดคอเลยนะคะขีดคอต่อมารูปทรงของคอในแบบของเขาเขาเป็นมุมไหนเขาเป็นมุมลักษณะไหนตรงนี้เห็นไหมคะตรงรูปคอเราวาดเลยวาดในกระดาษตรงนี้คือเหมือนกับเรายืนใส่เลยค่ะเราเห็นเลยนะถ้าเราวาดตรงนี้นี่ค่ะเขาเป็นรูปทรงไหนเราวาดเลยนี่ค่ะเราก็ขีดไปเลยเรามองเห็นนะเนี่ยเรามองเห็นเลยค่ะนี่เราขีดเลยเนี่ยรูปทรงของคอเนี่ยนี่มองเห็นเนาะนี่ค่ะนี่ค่ะเราขีดเลยนี่ค่ะนี่ค่ะเราจะได้รูปทรงคอเหมือนในหน้าปกเลยถ้าเราสร้างปกในตัวนี้ในแพทเทิร์นต่อมาพอเราวาดเสร็จนะคะเราจะลอกตรงนี้ออกไปคอที่เราวาดเนี่ยตรงมุมนี้ตรงนี้เราจะกิ้งกระดาษออกไปเลยนะคะหากระดาษมารองเลยค่ะเราจะกิ้งออกไปเส้นคอนะนี่ค่ะกระดาษรองเลยกิ้งเลยค่ะตามเส้นที่เราวาดตรงเส้นดินสอเส้นนี้นะคะเส้นสีแดงนี่คือเส้นตัวเสื้อนะอย่าสับสนนะคะเพื่อนๆค่ะกิ้งออกไปเลยค่ะกิ้งตามเส้นคอที่เราวาดนะคะกิ้งตามคอที่เราวาดกลางหลังติ๊กเอาไว้แล้วเผื่อเอาไว้นะคะที่ก้อยบอกว่าของเขา9เซนเราเผื่อไปอีก1เซนเป็น10เซนแล้วเราค่อยตัดออกเผื่อขาดเผื่อเหลือเนาะตรงไหล่ตรงนี้เรากิ้งตัดเอาไว้ด้วยตรงเส้นคอที่จุดแรกที่เราวาดขีดตัดออกไปกิ้งตัดคอไปเลยนะคะได้แล้วนะคะพอได้จุดนี้แล้วเราจะมาโค้งคอนะคะเราจะมาโค้งคอของตัวเสื้อนะคะเรากิ้งออกมาเสร็จเรียบร้อยเราก็เกาตามเส้นเลยค่ะเกาตามเส้นรูปคอจีนที่เราทำเลยนะคะนี่ค่ะคอจีนเราอยากได้ใหญ่เราก็วัดใหญ่นะคะ2เซนครึ่ง3เซนนี่ค่ะคอจีนที่เรา
ร่างออกมาจากของแพทเทิร์นเสื้อเราจะเห็นรูปร่างหน้าตาของคอเสื้อได้เลยนะคะตรงจุดนี้นะนี่ค่ะทีนี้เราจะมาวนคอนะคะตรงนี้ที่เผื่อเอาไว้เนาะเผื่อเหลือๆนี่ค่ะเส้นที่เราติ๊กเอาไว้แต่ละจุดละช่วงนะคะเราวนเลยค่ะอันนี้เรามาวนเลยใช้คอตรงนี้นี่คือเส้นไหลนะคะเราวางตรงนี้นะคะวนเลยเราจะได้เห็นรูปทรงของคอนี่ค่ะวนเลยเส้นสีแดงคือจุดนี้ที่เรากิ้งออกมานะคะเนี่ยวนเลยตรงเส้นไหลเขาก็จะพอดีนี่ค่ะตรงเส้นไหลเขาจะพอดีตรงเส้นไหลตรงนี้นะคะเราวนมาหาด้านหลังเลยเห็นไหมคะด้านหลังเขาถึงตรงไหนตรงที่เราเผื่อไปมันเกินถึงตรงไหนเราก็ตัดออกนะคะด้านหลังคือตรงนี้เป็นเส้นฉากนะคะเราก็จะได้คอจีนสวยๆโดยที่เรามองเห็นรูปร่างหน้าตาของเขาในแพทเทิร์นเลยเวลาเราใส่จริงเราก็จะได้มองเห็นลักษณะนี้เสร็จแล้วค่ะวิธีสร้างคอจีนอันนี้เก็บไว้นะคะต่อมาในส่วนของตรงนี้เราติดไว้เลยเดี๋ยวก้อยลบชิ้นนี้ออกนะเดี๋ยวก้อยลบคอที่เราสร้างออกไปก่อนมันหลายเส้นอันนี้สำหรับแนวการสร้างคอแค่นั้นเองก็ลบออกไปนะคะก็ลบออกไปเราใช้เส้นสีแดงตัดคอเราใช้เส้นสีแดงนะคะตรงไหล่ตรงนี้เห็นตรงรูดไหมคะนี่ค่ะประมาณนี้นะต่อเลยต่อไหล่ชิ้นหลังและชิ้นหน้าติดกันไปเลยนี่ค่ะต่อไปเลยนะคะติดกันไปเลยวัดจากจุดเส้นไหล่ลงไป4เซนจากจุดนี้มา4เซนนะคะ4เซนเสมอกันเท่ากันเราจะตัดต่อตรงนี้รูดนะคะเราจะตัดต่อตรงนี้รูดเดี๋ยวก่อนที่จะตัดต่อการแยกแพทเทิร์นนะคะเดี๋ยวจะสร้างแขนก่อนเพราะว่าต้องวนแขนว่าเข้าพอดีไหมเราวัดจากจุดเส้นบ่าลงมา4เซนแล้วขีดเส้นนะคะแล้วก็จะตรงนี้เราจะรูดแบ่งครึ่งจากจุดนี้มาจุดนี้วัดได้เท่าไหร่อันนี้11เซนแบ่งครึ่งคือ5เซนครึ่งตรงนี้เราขีดเส้นมาหาเส้นยอดอกคือเส้นเกล็ดที่เราปิดนะคะเพื่อนค่ะเส้นเกล็ดที่เราปิดตรงนี้นะคะเราจะรูดเราจะปิดเกล็ดทั้งหมด3เส้นนี่ค่ะห่างกันประมาณ3เซนช่องนี้3เซนช่องนี้ก็3เซนเดี๋ยวเราจะตัดแยกนะคะขีดหาเส้นหน้าอกให้เป็นรูปทรงลักษณะนี้นะคะถ้าไม่ทันแคปหน้าจอไว้นะคะเดี๋ยวจะแยกตรงนี้เพื่อจะได้ให้ตรงบ่าเขาสวยๆตรงบ่าเขาจะได้สวยๆนะคะขีดไว้ก่อนตรงนี้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะวนแขนพักไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวสร้างแขนเขาเป็นจีบทวิตนะคะแขนเขาเป็นจีบทวิตนะนี่ค่ะตรงแขนเขาจะเป็นจีบทวิตตรงปลายแขนตรงนี้เป็นจีบทวิตค่ะเดี๋ยวมาสร้างเลยนะคะสร้างแขนก่อนเลยเดี๋ยวจะไปวนแขนว่าพอดีไหมปกเสื้อเราสร้างเสร็จเก็บไว้ค่ะตัดใส่ใช้ได้จริงนะคะทำตามนี้ตัดใส่ใช้ได้จริงเลยทบสันกระดาษนะคะทบกระดาษสันทบเข้าหาตัวเราเลยค่ะนี่ค่ะสันทบเข้าหาตัวเรานะคะจะสร้างแขนตัวนี้แขนเสื้อจะยาวเลยข้อศอกนะคะแขนเสื้อจะยาวเลยข้อศอกกำหนดมาเลยนี่ค่ะเท่าไหร่ตัวนี้เดี๋ยวก็จะเล็งไว้ก่อนเป็นหลักนิ้วนะประมาณ11 12นิ้วเล็งไว้ก่อนวัดลงมาจากริมกระดาษขีดไว้ก่อนประมาณ1 นิ้วคำๆนี่ค่ะเป็นแนวไว้ก่อนนะเป็นแนวไว้ก่อนเดี๋ยวจะพาวนแขนค่ะเดี๋ยวค่อยไปแยกแพทเทิร์นวัดลงมา1 นิ้วแล้วขีดเส้นเลยค่ะวัดจากเส้นที่เราขีด8 นิ้วครึ่งค่ะ8 นิ้วครึ่งขีดเส้นวัดออกไป8 นิ้วมาตรฐานไม่ว่าคุณจะอ้วนหรือผอมขีดเส้นจากจุดนี้ไปเป็นเส้นสามเหลี่ยมนะคะเกิดเส้นลักษณะนี้รอบรักแรกของตัวเสื้อที่เราสร้างเมื่อกี้ของเราเท่าไหร่ตัวนี้
วนจากตรงนี้มาเท่าไหร่ตัวนี้45เซนนะคะตัวนี้45เซนที่สร้างได้แล้วคือ45เซนนี่ค่ะ45เซนหาร2เลยค่ะของเพื่อนเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะ45เซนรักแร้ที่เราสร้างได้หาร2ไปเลยค่ะ22.5วัดจากมุมกระดาษเท่ากับรักแร้ที่เราหาร2 22.5ติ๊กเอาไว้ขีดเส้นฉากค่ะจากจุดนี้มาจุดนี้หารเป็น3ช่องแบ่งเป็น3ช่องให้เท่าๆกันนี่ค่ะหาร3จากจุดนี้มาจุดนี้หาร3ค่ะแล้วขีดเส้นจุดที่1จุดที่2จุดที่3จุดที่4คือเส้นใต้ท้องแขนนะคะวัดจากจุดที่1วัดจากจุดที่2ขึ้นมา2เซนครึ่งค่ะ2เซนครึ่งจุดที่3ครึ่งเซนจุดที่4 3เซนนะคะจากจุดนี้มา3เซนนะคะจากจุดนี้มา3เซนเราจะโค้งวงแขนให้วางไม้บรรทัดหัวนกแก้วจากจุดที่1ผ่านจุดที่2มาหาจุดที่3วางให้ได้จังหวะก่อนแล้วค่อยขีดโค้งนะคะไม่ต้องใจร้อนนะวางให้ได้จังหวะก่อนแล้วค่อยขีดโค้งวางจุดที่1ได้จุดที่2ผ่านจุดที่2มาหาจุดที่3หมุนไม้บรรทัดหัวนกแก้วจากจุดที่3มาจุดที่4เลื่อนให้ได้ระดับก่อนนะคะแล้วขีดเส้นเรียบร้อยค่ะจากจุดที่1วัดลงมาเท่ากับความยาวแขนที่เราต้องการนะคะความยาวแขนที่เราต้องการจุดเอาไว้ขีดเส้นฉากค่ะรอบปลายแขนไม่หลวมมากนะคะรอบปลายแขนไม่หลวมมากประมาณนี้วัดประมาณนี้นะคะตัวนี้11เซน11นิ้วของก้อย11นิ้วของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะ11นิ้ว11นิ้วหาร2เลยก็คือ5นิ้วครึ่งจุดเอาไว้วัดจากสันทบกระดาษออกไป5นิ้วครึ่งจุดเอาไว้นะคะเราจะทำจีบทวิตใหญ่อยู่ที่3นิ้ววัดออกจากเส้นปลายแขนที่เราวัดออกมาแบ่งครึ่งคือ5นิ้วครึ่งบวกจีบทวิตไปอีก1นิ้วครึ่งนะคะไปเป็น1นิ้วครึ่งนะคะจากจุดนี้มาจากเส้นรอบปลายแขนเราบวกออกไป1นิ้วครึ่งจุดเอาไว้แล้วขีดเส้นหาเส้นใต้ท้องแขนคือเส้นนี้นี่ค่ะนะคะขีดเส้นแล้วเรากลิ้งออกไปนะคะกลิ้งลอกแขนออกไปเลยค่ะจากจุดนี้ลอกไปนี่ค่ะขออนุญาตตัดนะคะตัดเลยค่ะกางกระดาษออกมาสันทบแขนเสื้อขอโทษทีค่ะไม่ได้กิ้งจุดที่2และจุดที่3ออกมาลืมจุดกิ้งจุดนี้ออกไปด้วยนะคะเราจะต้องปรับแขนหน้าและแขนหลังนี่ค่ะขีดร่างเบาๆจุดที่2จุดนี้วัดลงมาครึ่งเซนจุดนี้ก็ครึ่งเซนโค้งใหม่เวลาโค้งให้ดูตรงหัวแขนนะคะให้เข้าบาลานซ์กันให้เข้าสมูทกันตรงนี้อย่าให้หักให้แหลมมาวางตรงนี้นี่ค่ะตรงนี้ขีดใหม่โค้งแขนใหม่ค่ะในส่วนของด้านหน้าแขนด้านหน้าจะต้องเว้ากว่าด้านหลังนะคะแขนด้านหน้าจะต้องเว้ากว่าด้านหลังโค้งเสร็จเราแต่งเส้นเลยค่ะนี่ค่ะเราจะได้เส้นลักษณะนี้เส้นแรกที่เรากิ้งออกมาไม่เอาแขนด้านหน้าจะต้องเว้ากว่าด้านหลังพอสร้างเสร็จเช็คต้นแขนของเราเลยแขนสร้างสูตรนี้แขนต้นแขนไม่มีฟิตนะคะอันนี้เกินไป1นิ้วปัดผ่านนะคะของก้อยเกินไป1นิ้วปัดผ่านทีนี้เราจะมาเช็คว่ารอบวงแขนของเราว่าได้รักแร้จริงๆอ่ะ45เซนจะต้องเกินไปประมาณ3เซนถือว่าปกติเกินไป4เซนก็ถือว่าปกตินะคะวัดเลยได้เท่าไหร่นะคะได้เท่าไหร่อันนี้48
48 เซนก็ปัดผ่านคือได้เลยนะคะปัดผ่านได้เลยต่อมาในส่วนของปลายแขนที่เราจะทำจีบทวิตนะคะที่เราจะทำจีบทวิตที่บวกไป1 นิ้วครึ่งสันทบบวกไป1 นิ้วครึ่งถูกต้องไหมคะเราก็วัดจากเส้นกลางแขนออกไปเลย1 นิ้วครึ่งนี่ค่ะสันทบเข้าไป1 นิ้วครึ่งแล้วก็จุดเลย1 นิ้วครึ่งตรงนี้นี่ค่ะขีดเส้นแล้วกิ้งออกไปนี่ค่ะเป็นเส้นปลายแขนนะคะแขนทวิตนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยเราก็พับจีบทวิตเข้าไปเราก็เช็คปลายแขนเลยเราเช็คปลายแขนเลยตรงนี้ได้เท่ากับของเราที่เราวัดได้ตอนแรกไหมของก้อย11 นิ้วนะคะวัดเลย11 นิ้วพอดีไม่ขาดไม่เกินเสร็จแล้วเรียบร้อยในส่วนของแขนนะเราก็จะตัดตรงนี้ออกไปแล้วเราจะมาเช็คตรงวงแขนทุกอย่างจะต้องให้ละเอียดเราจะเช็คตรงนี้ว่าเข้าโค้งเข้าหักเข้างอตรงไหนไหมนะคะปลายแขนกุ้นไปเลยนะคะเพื่อนขาปลายแขนจับจีบทวิตเสร็จกุ้นไปเลยนะคะนี่ค่ะตรงปลายแขนเนี่ยจับจีบเข้าไปเรากิ้งสายผ้าแล้วจับจีบเข้าไปแล้วเราเดินเส้นตามเส้นกิ้งแขนเราเนี่ยเดินเส้นทับเอาไว้แล้วเราไปกุ้นปลายแขนเล็กๆนะคะอันนี้ก็ตัดเผื่อกระดาษไว้นะในส่วนของปลายแขนชิ้นหลังชิ้นหน้าเดี๋ยวเราจะเช็ควงแขนของตัวเสื้อของแขนเสื้อว่าเข้าหักเข้างอไปไหมนี่ค่ะตรงนี้ปลายแขนให้เท่ากันนี่ค่ะความยาวของแขนดูที่ตรงนี้เท่ากันไหมพอเขาเท่ากันเสร็จปุ๊บเรามาดูตรงนี้มาโค้งงอหักแค่ไหนตรงนี้เราก็แต่งให้เขาเป็นโค้งสวยนะคะอย่าให้เขาหักตรงนี้หักนิดหน่อยนะคะแต่งได้ถ้าแหลมเชิดขึ้นมาเราก็ปรับลงแต่ถ้าทิ่มลงเราก็ปรับขึ้นให้เขาเป็นโค้งแบบนี้นะคะเวลาเราไปเข้าแขนเราจะได้สวยๆนะนี่ค่ะพอได้แล้วเราก็ตัดออกไปเลยเรียบร้อยกิ้งเส้นกลางออกไปฝั่งนี้เราจะมาสอบหัวแขนเช็คลักแร้กับตัวเสื้อว่าเข้าโอเคไหมว่าเข้าพอดีไหมมาเลยคลิปช้านิดหน่อยนะคะไม่เป็นไรนี่ค่ะแขนหน้าตัวเสื้อหน้าตัวเสื้อด้านหลังแขนหน้าแขนหลังเราจะเช็คแล้วก็คือใช้วางไว้อย่างนี้แล้วเราก็จับปิ้นกระดาษที่กระดาษนะคะกลางหลังกลางหน้ากิ้งออกมาแล้ววางลักแร้เลยค่ะตรงจุดนี้วางค่อยๆกดเขาค่อยๆกดนี่ค่ะค่อยๆกดไปเขาจะพอดีไอ้ที่เขาเกินไป3 เซน4 เซนน่ะเวลาเรามาทาบกระดาษเขายังพอดีเลยแล้วเวลาเราไปเข้าแขนเสื้อเราจะอีทหัวแขนเดินเส้นอีทหัวแขนเวลาไปเข้าแขนเสื้อเราจะสวยนะคะเวลาเราสร้างแขนตัวแขนจะต้องเหลืออยู่แล้ว3 เซนหรือ4 เซนเป็นเรื่องปกติไม่ต้องไปซีเรียสตรงนั้นนะคะต่อมาเราจะมาแปรงตรงนี้ตรงเส้นตรงนี้ที่เราจะมาแยกตรงนี้เดี๋ยวตรงเส้นสันทบตรงนี้ค่อยว่ากันนะคะค่อยว่ากันเดี๋ยวก็จะตัดเส้นคอออกไปก่อนนะคะจะตัดเส้นคอออกไปก่อนตัดเลยนะนี่ค่ะคอนี้เราใช้แล้วนี่ค่ะตัดออกไปเลยวัดจากเส้นไหลลงมา4 เซนแล้วขีดเส้นที่ก้อยบอกตอนแรกเพื่อนๆได้จดไว้ไหมจากอันนี้คือเส้นไหลจริงวัดลงมา4 เซนแล้วเราก็ต่อจากก๊อตเทปไหลเราจะปรับมาด้านล่างนี่ค่ะนี่ค่ะตัดออกไปเลยนี่ค่ะตามโค้งแขนเสื้อนี่ค่ะคอหลังก็ใช้แนวนี้เลยนะคะอันนี้รักแร้ตรงนี้เข้าหักตรงนี้คือเส้นไหลเวลาเราไปกิ้งนะคะเวลาเราไปตัดผ้าเราต้องกิ้งสัญลักษณ์เอาไว้เลยว่าคือตรงนี้คือจุดไหลเวลาเราไปเข้าแขนนะคะเพราะตรงนี้เราปรับลงมาแล้วเราต่อรูดตรงนี้เนาะเวลาไปเข้าแขนไม่ใช่มาเข้าแขนตรงกลางแขนเสื้อมาใส่ตรงนี้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวมีปัญหาแน่นอนเดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่าเข้าแขนไม่ได้เส้นไหลคือตรงนี้นะเราติดตายไปเลยแต่เราจะกิ้งใส่ผ้านะคะเราจะกิ้งใส่ผ้านี่ค่ะอย่าลืมนะมือใหม่ลืมแน่ๆเลยเนี่ยตรงไหลตรงนี้ไหลคือตรงนี้ที่เราวัดลงมาคือเราจะต่อตรงนี้คือเป็นดีไซน์ของเขากลางแขนจะต้องอยู่เส้นนี้เด้อนี่ค่ะกลางแขนจะต้องอยู่เส้นไหลตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้นะเวลาเข้าอย่างงงนะอย่างงนะคะก็ตัดเสื้อตามรูปทรงตรงนี้เลยชิ้นหลัง
ชิ้นหลังเราไปวางทบนะคะเพื่อนค่ะชิ้นหลังเราไปวางทบทุกส่วนนี่ค่ะเราก็ตัดออกไปเลยนี่ค่ะชิ้นหลังเราก็ไปวางทบผ้าตัดต่อมาเราจะมาแปรงชิ้นหน้ากันแปรงชิ้นหน้าก่อนนะคะตัดแยกเลยเห็นรูปทรงนี้ไหมจากจุดนี้มาจุดนี้วัดได้เท่าไหร่แล้วเราแบ่งครึ่งหรือขีดเส้นมาหาเส้นอกสูงแล้วแบ่งจากจุดนี้มาจุดนี้3 เซนช่องนี้3 เซนช่องนี้ก็3 เซนแล้วตีมุมให้เป็นทะแยงมุมแบบนี้งงไหมถ้าไม่ทันแคปหน้าจอนะคะไม่ทันแคปหน้าจอนี่ค่ะตัดลงไปเลยจริงๆแล้วเราตัดเป็นเส้นเดียวแบบนี้ก็ได้แต่ตามที่ก้อยมองอ่ะตัดแบบนี้ก็ได้ค่ะไม่ต้องไปทำทะแยงก็ได้นี่ค่ะอย่างนี้เอาอยู่แล้วนี่ค่ะตามมองตามหลักความเป็นจริงแบบนี้เอาอยู่แล้วค่ะตัดเส้นเดียวก็ได้2 เส้นนี้ไม่ต้องเอานะ2 เส้นนี้ไม่เอาค่ะไม่ต้องไปมองตัดแยกแล้วแซมกระดาษเลยค่ะที่เราจะรูดตรงนี้เอาอยู่ค่ะอันนี้ทุกอย่างจะมีการดัดแปลงและแก้ไขนะคะจะไม่มีอะไรตายตัวนะตัดแยกแบบนี้แล้วเอาอยู่เลยค่ะเขาแยกไปเท่าไหร่เรื่องของเขาไม่มีตัวเลขนะไม่มีตัวเลขนะคะตรงนี้แยกเท่าไหร่ก็คือเราติดกระดาษให้เรียบเลยตรงนี้ไม่มีตัวเลขนะคะนี่ค่ะเอาอยู่ไอ้ตรงที่ก้อยบอกว่าวัดจากจุดนี้มา3 เซนไม่ต้องไปมองแล้วไม่เอาแล้วนะคะทุกอย่างมีการแก้ไขนะนี่ค่ะตัดเลยเส้นเดียวเอาอยู่เส้นเดียวเอาอยู่ค่ะทุกอย่างมีการแก้ไขได้นะคะเส้นนี้หลายเส้นมือใหม่เข้ามาดูเดี๋ยวจะงงขออนุญาตลบออกนะคะตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้ก็เลยตีเป็น3 เส้นแต่บังเอิญว่าแยกออกไปแล้วเส้นนี้มันได้ทุกอย่างนะมันไม่มีกฎตายตัวนะคะเราใช้ดุลพินิจของเราในการทำเสื้อแต่ละครั้งในการสร้างแบบนะคะหลายเส้นก็ลบออกไปก่อนตรงนี้ก็ลบออกไปเลยพอเราแปะกระดาษเสร็จแล้วเราขีดเส้นนี่ค่ะเราก็จะมาเดินรูดตรงนี้ให้มาเข้ากับชิ้นหลังตรงนี้นี่ค่ะก็จะเหมือนในหน้าปกเลยนะคะก็จะเหมือนในหน้าปกเลยคอเราก็จะมาเข้าตรงนี้ถูกต้องไหมต่อมาในส่วนของทวิตด้านหน้าถูกต้องไหมคะทวิตด้านหน้าเส้นนี้คือเส้นกลางหน้าที่เราพับเอาไว้ตอนแรกคือ2 นิ้วถูกต้องไหมนี่ค่ะตรงนี้คือเส้นกลางหน้านี่ค่ะจะดูการเย็บล็อกของเขากี่เซนเขาล็อกมาถึงเส้นตรงหน้าอกนะคะเส้นล็อกทวิตตรงนี้นี่ค่ะใช้เส้นอกนี่เลยใช้เส้นยอดอกของเราเลยเย็บล็อกถึงตรงนี้นะคะเย็บล็อกถึงตรงนี้2 นิ้วครึ่งจากเส้นกระดาษตรงนี้ถูกต้องไหมตรงนี้มันเป็นทวิตแบ่งครึ่งนิ้วหนึ่งขีดเส้นเวลาไปวางผ้าวางสันทบนะคะนี่ค่ะวางสันทบนี่ค่ะตรงนี้เขาจะเป็นทวิตเรียวมหาชายตีเรียวมหาชายอย่างนี้นะคะตรงนี้คือเส้นสันทบของเสื้อเราเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมเขาไม่ได้ทวิตถึงชายเสื้อนะถ้าถึงชายเสื้อตรงนี้ที่เราบวกที่เราเผื่อออกไป2 นิ้วตรงเนี้ยเสื้อเขาจะตัวใหญ่ตรงเนี้ยตัวใหญ่ทีนี้เราจะทำยังไงถึงจะได้เหมือนเขาเราจะทำยังไงถึงจะได้เหมือนเขาเพียงแต่เราจะจับจีบตรงด้านบนเราก็ใช้วิธีด้านบนคือ2 นิ้วเราขีดเรียวหาชายตรงนี้คือสันทบตรงนี้คือเส้นกลางเราใช้วิธีขีดเส้นเรียวหาเส้นนี้นี่ค่ะนี่ค่ะเสื้อเราจะได้ไม่ต้องตัวใหญ่กระโปรงลงนะคะไม่ให้เหมือนแบบเลยนี่ค่ะขีดเส้นเรียวหาเส้นนี้แล้วตัดออกไปเลยเราจะได้ทวิตแค่
ส่วนด้านบนด้านล่างชายเสื้อก็ยังจะแคบอยู่ไม่บานนะคะเราใช้ขีดเรียวแบบนี้ ในส่วนของตัวเสื้อนะคะเวลาเราไปวางผ้าวางสันทบนะคะวางกระดาษตรงนี้สันทบนะคะขีดวางสันทบเลยสันทบผ้าถูกไหมคะตรงนี้สันทบผ้าการวางเราก็จับตรงนี้วางเลยผ้าวางสันทบผ้าตรงนี้เลยเอียงมาอย่างนี้ถูกต้องไหมคะถูกต้องไหมแล้วเราก็กลิ้งเส้นนี้กิ้งเส้นนี้มาถึงตรงนี้แล้วกิ้งตัดเอาไว้เพื่อเราจะเย็บล็อกตรงนี้เราปล่อยเอาไว้แล้วเราก็กลิ้งเส้นคอกิ้งเส้นคอออกไปตรงสาบตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะเห็นไหมเขาก็จะเป็นทวิตเขาจะเลยขึ้นมาถึงตรงนี้เลยอันนี้เป็นฝั่งเดียวคือสันทบผ้าเพื่อนๆไม่งงนะตรงนี้จะต้องเป็นทวิตแบบนี้ตรงคอด้านบนตรงสาบเขาก็จะเลียวไปแบบนี้หาเส้นคอนะคะเขาก็จะหาเป็นเลียวเป็นหาเส้นคออยู่แล้วนี่ค่ะตรงนี้เราก็รูดไปตรงนี้เราก็รูดเข้าไปกับบ่าอันนี้ให้ดูคร่าวๆนะคะก็ติดให้ดูคร่าวๆแค่นั้นเองให้ดูคร่าวๆนะคะจะได้เห็นเป็นรูปทรงของคอเสื้อให้ดูเป็นคร่าวๆนี่ค่ะคอเสื้อเขาก็จะเป็นลักษณะนี้เพื่อนๆไม่งงเนาะเราก็จะได้คอเสื้อตามหน้าปกเลยถ้าเราสร้างอย่างนี้นะคะเราก็ไปวางตัดตามที่เราสร้างมาสันทบหน้านะคะสันทบหน้าอันนี้คือเวลาเราเย็บเสร็จเนาะก็จะเป็นรูปทรงลักษณะนี้แต่เวลาเราไปวางผ้าจริงชิ้นหน้าและชิ้นหลังต้องวางทบผ้านะคะอย่าลืมว่าทวิตตรงนี้เราจะขีดเรียวจาก2 นิ้วลงไปหาชายเสื้อตรงนี้ให้เขาเรียวเป็นลักษณะนี้นะแล้วเวลาเราวางตรงนี้เป็นสันทบผ้าเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆขาวิธีสร้างปกเสื้อคอจีนแขนจีบบ่าหน้าต่อรูดลองทำกันดูนะคะหวังว่าคลิปที่ก้อยลงคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะก็จะพยายามลงคลิปตามหน้างานที่ก้อยทำแต่ละวันอย่าลืมกดติดตามนะคะช่องจะได้ไม่หายจะได้เห็นเวลาก้อยลงคลิปนะคะเพื่อนๆจะได้เห็นเวลาทำงานสร้างแพทเทิร์นแต่ละแบบแต่ละวันของก้อยนะคะแบ่งปันกันค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ